นี่คือหนึ่งในนาฬิกา Morris Sakura Icon ที่สีคุมโทนแล้วก็ดูเรียบร้อยที่สุดเรือนหนึ่งนะครับสามารถใส่ไปได้ทุกงานทุกโอกาสทุกสถานที่นะครับแล้วก็มีความเบาพิเศษด้วยเพราะว่าตัวเรือนผลิตจากไทเทเนียมนะครับนี่คือ Morris Sakura Icon ไทเทเนียมรุ่นใหม่ขนาด42มิลในหน้าปัดสีเทานั่นเองซึ่งวันนี้เราจะมาลงดีเทลที่เรือนนี้กันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าตัวสีม่วงไปแล้วนะครับโดยก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะครับว่าเรือนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเรือนที่พอเปิดตัวมาตอนแรกนะครับคนให้ความสนใจกันเยอะมากนะเพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยค่อนข้างจะมาแบบเรียบร้อยมากๆด้วยหน้าปัดด้านในที่เป็นสีเทาที่มันดูแบบมีเฉดเดียวกับตัวเรือนด้านนอกมากๆนะครับคือดูเนียนดูเป็นการคุมโทนที่เรียบสุดๆนะครับคือเรียกว่าเป็นโมโนโทนเลยก็ได้นะเพราะว่านอกจากสีเทาเนี่ยสีอื่นเนี่ยก็จะมีสีขาวของรูมมาแจมนิดนึงสีดำของเท็กซ์มาแจมนิดหน่อยแต่มันก็ยังเป็นโทนสีที่แบบไปทางเดียวกันอยู่นะครับดังนั้นเวลาเรามองเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความแฟลตความเรียบของตัวสีซึ่งแน่นอนนะครับว่าคู่สีแบบเนี้ยมันเป็นสีที่สามารถหยิบได้ง่ายเวลาเพื่อนๆจะแต่งตัวแบบยังไงก็ตามนะครับไม่ว่าจะชุดที่มันหวือหวาหน่อยนะครับชุดที่มันชิลๆจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อแบบลำลองหน่อยหรือว่าจะเป็นชุดสูทที่มีความเต็มยศขึ้นมานิดนึงสีเทามันไปได้หมดเลยนะครับเป็นสีที่อยู่ตรงกลางมากๆระหว่างความแคชชวลความสุภาพความเรียบร้อยนะครับเรียกว่ากลืนไปกับทุกการแต่งตัวได้ง่ายมากๆนะดังนั้นก็ไม่แปลกใจที่หลายๆคนเนี่ยจะเล็งสีแบบนี้เป็นสีแรกๆตอนที่เขาเปิดตัวมานะครับโดยที่ตัวหน้าปัดนะครับถ้าเกิดเราลงในดีเทลกันอีกนิดนึงเนี่ยหน้าปัดก็จะมาเป็นแบบลายคูเดปารีสปกติเลยนะซึ่งเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของหน้าปัดคูเดปารีสเนี่ยมันก็จะสามารถเล่นแสงได้ตามมุมที่เราหมุนนะครับคืออย่างปกติเนี่ยเวลาแบบแสงเข้ามาตรงๆใช่ไหมครับเราจะเห็นหน้าปัดเนี่ยเป็นแบบเทาแบบแฟลตๆด้านๆเป็นเหมือนแบบเป็นแมตต์เกรย์อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราพลิกขึ้นมานิดนึงให้แสงมันเข้าจากด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นตัวลายสันสามเหลี่ยมของลายคูเดปารีสเนี่ยวิ่งแบบชัดเจนมากนะครับเหมือนกับเป็นลูกศรชี้ลงกระจายทั่วๆกันไปนะครับถ้าเกิดเราเอียงไปอีกนะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเหมือนเป็นลายเหมือนเป็นไดมอนด์ละเป็นลายที่ดูเป็นทรงของพีระมิดชัดเจนมากขึ้นนะครับพลิกมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลายที่เป็นรูปทรงที่เหมือนกับเข้มแค่ด้านซ้ายล่างแล้วก็สว่างด้านขวาบนอะไรแบบนี้คือโทนมันเปลี่ยนไปแล้วแต่มุมที่เราหมุนเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตโดยภาพรวมเนี่ยมันก็จะยังดูเป็นนาฬิกาโทนเทาได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าหน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นเทาสว่างหรือว่าเทาแฟลตเทาเรียบแล้วแต่มุมที่เราหมุนเจอแสงเลยนะครับก็ค่อนข้างจะคุมโทนได้ดีเลยแหละสำหรับเฉดนี้ซึ่งมันเป็นการคุมโทนที่ผมว่ามันไม่ได้มืดเกินไปด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Morris Sakura Icon มันก็เคยมีเรือนที่แบบเป็นดำล้วนแต่ว่าพอเป็นดำล้วนเนี่ยผมว่ามันก็จะอาจจะดูแบบแต่งตัวยากไปนิดนึงนะครับต้องอาศัยการแมทช์กับเสื้อผ้าหรือว่าต้องมีการวางแผนการแต่งตัวพอสมควรหรือจะเป็นตัวที่แบบมันเป็นเทาสตีลนะครับคือเทาสตีลของบริษัทครัวเนี่ยมันก็มีนะแต่ว่ารุ่นที่เป็นสีเทาหน้าปัดแอนทราไซต์มันจะมีการใช้มาร์กเกอร์ใช้ส่วนที่แบบมันเป็นสีทองเข้ามาแจมคือมันจะยังไม่ได้เทาล้วนนะครับนี่คือการใช้สีที่แบบเป็นเทาล้วนเทาจริงๆเทาทั้งเรือนครั้งแรกของบริษัทครัวบนขนาด42มิลเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นก็เลยทำให้แบบมันเหมือนจะเป็นเฉดที่ไม่ได้มีอะไรใหม่แต่ว่าโดยรวมมันก็เป็นสีใหม่ที่ยังไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนด้วยนะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าพอเป็นตัวเรือนไทเทเนียมเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างเลยก็คือเรื่องของตัว texture ตัวเรือนนะครับมันจะเป็น texture แบบพ่นทรายมันจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะครับคือมองใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นมันแบบเป็น texture ทรายละเอียดนะครับเป็นการพ่นลงไปบนตัวเรือนแบบด้านแล้วก็ส่วนที่เป็นลิงก์ตรงคู่กลางเนี่ยก็จะเป็นการขัดเงากระโดดขึ้นมาเลยดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างของตัวที่เป็นการขัดเงากับขัดด้านชัดเจนมากขึ้นมากกว่าตัวสตีลเยอะนะครับอย่างเงี้ยดูจากสายก็รู้เลยนะครับว่าด้านขวาเนี่ยคือเป็นสตีลเพราะว่าเวลามันเล่นแสงเนี่ยมันจะดูแบบอมเทาๆเหมือนกันทุกส่วนของสายแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยเวลามันเล่นแสงมันจะแบบกระโดดขึ้นมาเลยนะครับชัดเจนมากว่าอันไหนขัดเงาขัดด้านนะคือดูแยกออกทันทีนี่ก็จะเป็นความแตกต่างหลักๆระหว่างตัวสตีลแล้วก็ตัวไทเทเนียมนะครับคือเรายังไม่พูดถึงความเบาความใส่สบายด้วยซ้ำนะเพราะว่ายังไงเนี่ยตัวไทเทเนียมเนี่ยมันเบามากกว่าแบบ 30-40% อยู่แล้วเรื่องความใส่สบายยังไงมันก็ได้เปรียบตัวสตีลอยู่ละส่วนสเปคต่างๆของเรือนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกตัวเครื่องอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัวสตีลเลยนะเป็น ML115 นะครับสำรองพลังงานได้เกือบ40ชั่วโมงนะครับแล้วก็การทำงานเนี่ยก็ตั้งวันที่ตั้งเวลาได้ใช้ไม้มะยมอันเดียวก็ควบคุมได้ทั้งหมดประมาณนี้นะครับแล้วก็บนหน้าปัดนะครับแน่นอนมีการเขียนว่าเป็นไทเทเนียมออโตเมติกมาชัดเจนมากๆอันนี้ส่วนของหน้าปัดก็ประมาณนี้นะครับกระจกก็ตัดเงามาได้ค่อนข้างจะดีนะคือหน้าปัดสีเทาเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งด้วยตรงที่เราจะเห็นหน้าปัดได้ดูรู้สึกเคลียร์กว่าพวกหน้าปัดเข้มๆนะครับคือมันก็ยังเป็นหน้าปัดที่ยังไม่ได้ไปทางสว่างเหมือนกับพวกหน้าปัดสีขาวคือยังดูมีความคุมโทนเข้มอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้สะท้อนแสงยับเหมือนกับพวกหน้าปัดสีดำไปเลยหรือว่าน้ำเงินไปเลยแบบนี้คืออยู่ตรงกลางมาก
เลยกำลังดีเลยนะซึ่งสิ่งเดียวเลยที่ผมว่าจะเป็นปัญหาของสีเทานะครับคือเรื่องการอ่านเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเพราะว่าเวลาเรามองคือด้วยความที่หน้าปัดเนี่ยสีมันกลืนกับตัวสีของตัวเข็มมากๆนะครับกลืนกับสตีลมากๆเลยบางทีถ้าเกิดเราไม่ได้แบบเพ่งหาพวกลูมที่มันอยู่บนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับหรือว่าแม้แต่เข็มวินาทีเองก็ตามเนี่ยบางทีเข็มวิมันดูเหมือนจะสเตลหายไปเลยนะแบบเนี้ยเพื่อนๆลองดูนะถ้าเกิดช่วงที่เข็มวิมันแบบมีความเอียงๆแบบมีการพาดแบบทะแยงกับตัวหน้าปัดที่เป็นลายคูเดปารีสมันจะยังพอมองเห็นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเข็มวิมันแบบมีการวิ่งตรงๆหรือว่าวิ่งแบบเป็นแนวนอนแล้วมันวิ่งตรงกับลายคูเดปารีสพอดีนะครับมันจะดูแบบเนียนๆหายไปเลยแล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันเลยเพราะว่าตัวพื้นฐานของเข็มเนี่ยมันมีความเงินมากอยู่แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องปรับตัวกันเล็กน้อยเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยนะครับบางทีเข็มวิดูเนียนดูสเตลดูพลางตัวหายไปเลยนะครับก็ในเรื่องอ่านค่าเนี่ยผมว่าพวกหน้าเข้มๆหน้าม่วงหน้าดำหน้าน้ำเงินเนี่ยน่าจะได้เปรียบกว่าประมาณนึงนะแต่ถ้าถามว่ามีนัยยะอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับมันก็แค่รู้สึกเล็กน้อยว่ามันดูกลืนๆแต่ว่าโดยภาพรวมมันอ่านค่าได้อยู่แล้วนะครับยังไงมันก็มีลูมที่เป็นซูเปอร์ลูมิโนวาเนี่ยมาช่วยเหลือเราได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะส่วนขนาดเคสไซส์ก็42มิลตามสเปคเลยนะครับความหนาอยู่ที่ประมาณ11มิลส่วนลักทูลักก็ตามสไตล์ไอคอนเลยนะครับลักทูลักใส่ง่ายอยู่แล้วนะ 51.6 มิลประมาณนี้น้ำหนักชั่งให้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ103กรัมนะครับถ้าเกิดเอาไปเทียบกับตัวสตีลที่ตัดสายมาเท่าๆกันตัวสตีลก็จะหนักประมาณ140กว่ากรัมนะครับก็เบากว่ากันแบบมีนัยยะพอสมควรนะส่วนฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับแล้วก็มีระบุไว้ว่าเป็นไทเทเนียมตรงนี้นะครับก็บอกชัดเจนเลยส่วนสเปคการกันน้ำก็ทำได้ระดับ20 ATM หรือว่า200เมตรเลยนะครับอยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือความรู้สึกผมนะถ้าเกิดเทียบกับตัวสีม่วงผมก็จะรู้สึกว่าสีม่วงมันดูหวือหวามากกว่าแต่ว่าตัวเนี้ยมันได้ความคุมโทนได้ความเรียบร้อยความสุภาพมากๆซึ่งคาแรคเตอร์ต่างกันเยอะมากๆนะครับอย่างเรือนนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการความสุภาพจริงๆนะครับทำงานที่มันต้องการความภูมิฐานมากๆหรือว่าใส่ไปเรียนใส่ไปในสถานที่ที่ไม่อยากให้ข้อมือเรามันโดดเด่นเกินไปตัวเนี้ยจะมาแนวเรียบมาแนวแบบโมโนโทนโมโนโครมสุดๆนะครับซึ่งแน่นอนสำหรับบางคนอาจจะมองว่าสีมันดูแบบจืดจังเลยนะครับดูแบบไม่มีอะไรเลยสีแบบดูไม่หวือหวาเลยอันนี้เรื่องปกติเลยที่จะมีคนคิดแบบนี้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคือด้วยความที่สีหน้าปัดเนี่ยมันแทบจะเป็นสีเดียวกับตัวเรือนอยู่แล้วซึ่งมันไม่ค่อยมีนาฬิกาที่ทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับคือถ้าเกิดนาฬิกามันจะเป็นเทาส่วนมากเราจะเห็นว่ามันเป็นเทาที่อาจจะตัดกับขอบที่เป็นสแตนเลสสตีลสีเงินๆซะหน่อยเพราะว่าโดยธรรมชาติของตัวสแตนเลสสตีลแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบสว่างมากกว่าไทเทเนียมอยู่แล้วนะครับไทเทเนียมมันจะอมแบบเทาๆอมวอมๆนิดนึงอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเป็นสตีลหน้าปัดเงินมันก็จะดูเด่นแล้วก็ดูตัดกันมากกว่านี้แต่อันเนี้ยด้วยความที่ไทเทเนียมมันก็เฉดเทาดอบๆหน้าปัดมันก็เทาดอบๆดังนั้นมองไกลๆอย่างเงี้ยมันดูแบบโอ้โหมันเนียนดูเป็นส่วนหนึ่งกับตัวเคสเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับดังนั้นแน่นอนจะมีบางคนที่รู้สึกว่าอาจจะเรียบเกินไปอาจจะดูเพลนดูโล่งๆเกินไปก็ไม่แปลกนะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วนะครับชอบอะไรที่แบบมันโมโนโทนเลยอยากได้สีเดียวคุมโทนจัดๆไปเลยอันเนี้ยก็จะตอบโจทย์มากๆนะครับซึ่งไอการที่เป็นโมโนโทนแบบเนี้ยผมว่าระยะยาวมันก็จะใส่ได้แบบยาวๆนะคือมันไม่ต้องหวือหวาอะไรมากดังนั้นโดยทั่วไปเราก็จะไม่ได้นิดความตื่นเต้นความแบบเล่นแสงความโดดเด่นหรือความเป็นแฟชั่นอะไรจากนาฬิกาในการใส่ใช้งานอยู่แล้วมันก็จะเป็นธรรมชาติของสีประมาณนี้ดังนั้นระยะยาวมันก็เป็นสีที่อยู่ได้ยาวๆโดยที่จะผ่านไป3ปี5ปี10ปีมันก็ยังใส่ง่ายใส่ได้ดีเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะอยู่ได้ยาวกว่าสีที่มันหวือหวาอย่างพวกสีม่วงสีแดงสีพิเศษทั้งหลายอันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกันไปนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับคือบางคนเก็บสะสมสีเรียบๆอยู่แล้วอันนี้ก็ถูกชะตาแต่บางคนชอบเก็บสีหวือหวาก็ไปสีม่วงอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้มีผิดไม่มีถูกนะอันนี้ก็เป็นแค่การแนะนำเป็นไกด์เฉยนะครับสุดท้ายก็แล้วแต่เพื่อนๆแหละว่าชอบสีไหนนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงความใส่สบายเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวไทเทเนียมนี่คือสบายเวอร์สบายจริงจังมากนะครับสามารถใส่ได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องแบบมากังวลเรื่องนาฬิกาหรือบางทีเนี่ยลืมไปด้วยซ้ำนะครับว่าใส่นาฬิกาที่ไซส์42มิลแล้วก็หน้าตาดูสปอร์ตลักชัวรี่แบบนี้นะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงวัสดุที่ผมว่ามันดีมากๆเลยมันเพิ่มมิติในการใส่นาฬิกาให้แบบมันสบายมากขึ้นได้แบบมากๆจริงๆนะครับยังไงอยากให้ไปลองดูตัวจริงนะครับลองไปจับลองไปยกดูนะแล้วเพื่อนๆจะอึ้งและจะอยากได้แน่ๆนะครับสำหรับ2เรือนนี้นะครับทั้งตัวสีเทาแล้วก็ตัวสีม่วงเลยก็ลองไปเลือกสีกันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ